ครับก็วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับได้มาพูดคุยกับพี่กำลาบพานทองนะครับก็มีประเด็นที่คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับที่ได้ลองดูว่าฟังดูเหมือนกับว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ผ่านมามีคณะกรรมการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับซึ่งเคยเป็นถือว่าเป็นกลไกหลักในการที่จะคอยช่วยดูแลเรื่องราวดูแผนงานดูทิศทาง มีงบประมาณในการที่จะจัดวางว่าจะพัฒนาทะเลสาบสงขลาไปยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ฟังดูเหมือนกับว่าในปีที่แล้วเนี่ยกลไกนี้หายไปหรือว่าโดนยุบหรือว่ายังไงเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าจะขยับต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราเห็นทิศทางแล้วทีนี้อยากจะให้พี่กำนับช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยครับว่าตัวกลไกที่เป็นคณะกรรมการเท่าที่มีเนี่ย ตอนนี้มีกลไก1 2 3 4มีกี่รูปแบบแล้วก็รูปแบบเหล่านั้นมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าดูทิศทางอนาคตถ้าเราอยากจะเห็นว่ากลไกที่ดีที่สุดที่จะบริหารจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบให้มีประสิทธิภาพหรือจัดการปัญหาเท่าที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงครับพูดถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาก่อนนิดนึงนะครับครับว่าเดิมทีเนี่ยในการบริหารจัดการลุ่มน้ำเทสาบสงขลาเนี่ยเรามีมติคณะรัฐมนตรีครับรองรับให้มีคณะกรรมการพัฒนาลุ่มน้ำเทสาบสงขลาดูแลโดยรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองมาตั้งแต่หลายยุคประมาณ10กว่าปีโครงสร้างนี้ต่อเนื่องมาถือว่าเป็นโครงสร้างหลักแล้วก็โครงสร้างนี้ดูแลแผนแม่บทการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตั้งแต่ปี 2549 มันควรจะจบปีนี้ปี 2559 นะครับแต่เมื่อรัฐบาลคสชเข้ามาปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ต่ออายุคือไม่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตามโครงสร้างเดิมก็ถือว่าชุดนี้ตามมติครม.หมดไปเมื่อไม่มีคณะกรรมการแผนแม่บทซึ่งกำลังจะจบอีก1 ปีก็ตกไปด้วยสำนักงบประมาณก็ไม่ตั้งงบประมาณสนับสนุนตามเขาเรียกว่าแผนบูรณาการงบประมาณรองรับตามแผนแม่บทก็หายไปนะครับปีหนึ่งควรจะได้ประมาณ200 กว่าล้านงบนี้ก็เหลือแค่2 ล้านเป็นงบติดตามงานปกติโครงสร้างที่2เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการน้ำซึ่งมีการแก้ไขเป็นครั้งที่2นะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติขึ้นมาคณะกรรมการน้ำแห่งชาติก็จะประกอบด้วย25ลุ่มน้ำลุ่มน้ำเทสาบสงขลาเป็น1ก็จะมีคณะกรรมการลุ่มน้ำเทสาบสงขลาซึ่งประกอบด้วย3ส่วน3จังหวัดนะครับเพิ่งจะมีการอนุมัติแผนไปเมื่อไม่นานนี้นะครับตอนนี้กลไกนี้ถือว่าดำเนินการต่อเนื่องเพราะใช้ระเบียบสำนักนายกไม่ได้ถูกยุบแล้วก็ขณะนี้ใช้คณะกรรมการชุดเดิมนะครับยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่จริงๆหมดวาระไปแล้วนะครับผมเองก็อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ขณะนี้เพิ่งมีการอนุมัติแผนซึ่งมีการจัดโครงสร้างก็คือจะมีคณะกรรมการจาก3จังหวัดนครพัทลุงสงขลาแล้วก็แต่ละจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการจากจังหวัดก็จะมีระดับตำบลนะครับก็ถือว่ามี3ระดับนะครับอันนี้เป็นระดับในเฉพาะลุ่มน้ำเทสาบสงขลาสูงขึ้นไปก็ตัวแทนของลุ่มน้ำเทสาบสงขลาก็จะเป็นคณะกรรมการเขาเรียกว่าน้ำแห่งชาตินะครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่คือโครงสร้างที่ใช้อยู่แต่เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วมีการอนุมัติโครงสร้างขึ้นมาสวมอีกเป็นโครงสร้างหนึ่งเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำแห่งชาติเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยจึงมีการใช้โครงสร้างใหม่ก็คือระเบียบนี้ก็ยังอยู่โครงสร้างใหม่ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมตามวิกฤตที่เคยเกิดเมื่อปี 2554 เนี่ยก็ถูกพัฒนาเป็นแผน 12 ปีลุ่มน้ำเทสาบสงขลามีแค่บางโครงการที่เข้าไปอยู่แผนใหญ่นะครับขณะเดียวกันแผนย่อยก็ถูกให้กลับมาทำแผนเป็น2ระยะนะครับซึ่งได้มีการอนุมัติไปในคณะกรรมการลุ่มน้ำเทสาบสงขลานะครับโดยกรมทรัพยากรน้ำเป็นเลขาเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นโครงสร้างนี้ก็ต้องรองบประมาณเหมือนกันว่าจะได้งบเท่าไหร่แต่โดยทั่วไปเนี่ยสมมติเราเสนอไป1,200 ล้านนี่ก็จะได้ประมาณ 10%นะฮะไม่ค่อยสูงกว่า 10%เผลอๆมีแค่ 5% ด้วยซ้ำไปบางปีเนี่ยได้แค่5 ล้านเสนอไปประมาณ1,000 กว่าล้านน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเห็นโครงสร้างที่2เนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างเหมือนกับระบบราชการมากๆชาวบ้านมีส่วนร่วมหรือพยายามที่จะ
ผลักดันให้มีการแก้ปัญหาต่างๆนี้จะได้น้อยกว่าโครงสร้างแรกโครงสร้างแรกนี่เป็นเรื่องการเมืองโครงสร้างที่2เนี่ยเป็นเรื่องของรองนายกที่ดูแลทางด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมประการที่3คือโครงสร้างใหม่แต่ว่าจริงๆเป็นของที่เราพัฒนาการต่อเนื่องมาคือโครงสร้างของภาคประชาชนเราพยายามที่จะเซตโครงสร้างเป็นรูปของเครือข่าย7โซนแล้วเดิมทีเนี่ย7โซนเนี่ยเราตั้งเป็นเครือข่ายฟื้นฟูทะเลสาบสงขลาประมาณสัก10 ปีมาแล้วเมื่อสัก3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายกระดับเป็นสภาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโครงสร้างนี้เนี่ยใช้วิธีการเอาโครงสร้างเดิม7โซนใน3จังหวัดเนี่ยมารวมกันแล้วก็ดึงแกนนำเข้ามาแบบหลวมๆนะครับก็ถือว่านี่คือเวทีมาแลกเปลี่ยนขณะเดียวกันโครงสร้างนี้ไม่ถูกกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายรองรับก็จริงเป็นแค่เวทีแลกเปลี่ยนและสร้างความร่วมมือเราก็ได้สร้างโครงสร้างที่เป็นนิติบุคคลเราเรียกว่าสมาคมพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาขึ้นมาโดยคุณพิชยาแก้วขาวเป็นนายกสมาคมนะครับตรงนี้เราก็เลยเป็นโครงสร้างที่3ของภาคประชาชนที่จะใช้บูรณาการกับหน่วยงานใช้ต่อกับที่ต่างๆนี่คือโครงสร้างที่3โดยรวมทั้ง3โครงสร้างขณะนี้เนี่ยถามว่าจับมือกันบ้างไหมเดิมเราจับมือเพื่อทำแผนบูรณาการตามแผนแม่บทอันนี้ชัดเจนแต่เมื่อแผนแม่บทหายไปเหลือแต่โครงสร้างลุ่มน้ำก็จะมีแค่เราส่งตัวแทนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการนะครับโดยโครงสร้างที่เขาให้มีตัวแทนฝ่ายภาคประชาชนได้ประมาณ2 คนก็เข้าไปช่วยกันนะครับโครงสร้างอื่นๆที่เราเข้าไปหนุนของรัฐก็แทบจะไม่มีนะครับปัญหาที่เราเจอหนักๆที่ผ่านมาก็แก้ไม่ได้ในโครงสร้างเดิมเราจะเจอปัญหาเรื่องความเป็นเอกภาพแม้ว่ายุบไป1นะฮะแต่โดยทรัพยากรน้ำโดยระเบียบสำนักนายกเขาเน้นเรื่องทรัพยากรน้ำแต่ถ้าเป็นโครงสร้างเดิมคณะกรรมการพัฒนาลุ่มน้ำจะเน้นคนจะเน้นการบูรณาการทุกเรื่องเข้าด้วยกันเป็นภาพของลุ่มน้ำนี่คือความต่างยุทธศาสตร์เดิมเนี่ยจะเน้นทั้งเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งเรื่องการบริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมประชาชนทั้งเรื่องของการมองในมิติของสังคมวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์เชื่อมกันหมดไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านระบบนิเวศแต่พอเป็นเรื่องน้ำจะเน้นเรื่องน้ำเป็นหลักแม้ว่าจะเขียนเชื่อมโยงเรื่องภูมิปัญญาเรื่องอื่นด้วยแต่น้อยถ้าเทียบเรื่องต่อเรื่องในยุทธศาสตร์นะครับสิ่งที่เราเป็นห่วงในอนาคตพูดถึงการบริหารจัดการที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้ไหมภาคประชาชนโดยมติของสมัชชาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาในปี 2559 จัดมา 29 พฤษภาคม ปี 2558 นะครับแล้วต่อเนื่องมาถึงปีนี้เนี่ยเราตกลงกันว่าเราขอเสนอให้มีเขาเรียกว่ากติกาใหม่ก็คือขอให้ตั้งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น3ระดับแรกเนี่ยเราขอให้มีคณะกรรมการที่เขาเรียกว่าคณะกรรมการบริหารจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาขึ้นมานะครับก็ประกอบด้วยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็ให้สภาพัฒน์เป็นเลขาแล้วก็ส่วนที่2ก็คือขอให้มีคณะกรรมการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาในระดับโซนนะฮะในระดับโซนเราก็จะอยากให้มันมีเป็นโซนไปแล้วระดับที่3เนี่ยเราอยากให้เห็นคณะกรรมการลุ่มน้ำที่เกิดขึ้นในระดับลุ่มน้ำย่อยหรือจังหวัดแล้วแต่ความเหมาะสมทั้ง3ระดับเนี่ยเราจะขอให้มีคณะที่เป็นคณะกรรมการเหมือนกันแต่ดูแลในเชิงการสนับสนุนอย่างเช่นคณะกรรมการจัดทำแผนแม่บทนะครับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเกิดขึ้นแล้วก็คณะกรรมการจัดสมัชชาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพราะเราถือว่านี่เป็นกลไกที่น่าจะมาเสริมกันได้ในเวทีทั้งวิชาการทั้งเวทีของการสร้างเขาเรียกว่ากรอบยุทธศาสตร์ที่จะต้องเป็นตัวชี้นำร่วมกันตอนนี้ถือว่ามันไม่มีแล้วเนี่ยเราก็เลยขอเอาระเบียบสำนักนายกเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่แต่ตอนนี้เราเสนอไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่ยื่นไปให้ผู้แทนของสภานิติบัญญัติแห่งชาติผู้แทนของสภาปฏิรูปแห่งชาติเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2548 เมื่อปลายปีนี้เรามาตามที่เวทีสัมมชาที่เขาเรียกว่าเวทีประชุมสัมมนาของคณะกรรมาธิการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติปรากฏว่าขณะนี้เรายังกังวลอยู่นะฮะเมื่อดูร่างรายงานที่เราเห็นภาพคร่าวๆเนี่ย
ความคิดเห็นของภาคประชาชนแทบจะไม่เห็นเรื่องที่เราเสนอเลย เราก็คิดว่าจะลองจัดกระบวนการเพื่อท้วงติงเรื่องพวกนี้ประการที่สองก็คือว่าสิ่งที่เราเสนอไปที่สปชสิ่งที่เราเสนอไปที่สนชมันรู้สึกว่ามันตกถังขยะไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีการพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำขณะนี้ทำอย่างไรให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยปรากฏอยู่ที่หน้าสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อดิจิตอลสื่อต่างๆให้ได้ว่าข้อเสนอของประชาชนมีอะไรบ้างอย่างที่สองก็คือว่าเราคงจะต้องหาวิธีการผลักดันให้มันเกิดรูปธรรมที่เป็นพื้นที่รูปธรรมในปฏิบัติการที่เราเสนอทั้งหมดเนี่ยผ่านองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านเครือข่ายชุมชนขึ้นมาแม้ว่าไม่มีงบประมาณกับสุดท้ายการบริหารจัดการที่เราหวังให้มันมีความยั่งยืนนะคือภาคประชาชนอาจจะต้องบูรณาการกับสถานวิชาการแล้วสร้างโครงสร้างที่เราเรียกว่าสถาบันก็ดีกลไกของคณะกรรมการก็ดีขึ้นมาดูแลเบื้องต้นถ้ารัฐบาลไม่รับรองอย่างน้อยๆขณะนี้เรามีสภาลุ่มน้ำเทศสงขลาแต่ว่าเป็นแค่วีทียันไอ้กลไกล่างๆเนี่ยจะต้องค่อยๆโตขึ้นมานี่คือภาพที่เราคิดว่าเราจะสามารถดูแลจัดการตนเองได้เป็นความหวังเป็นวาระของพวกเรามา3 ปีแล้วครับถ้าพูดถึงเรื่องนี้แสดงว่าปัญหาหลักของการที่จะเข้ามาบริหารที่จัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยฟังดูเหมือนกับภาครัฐไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่าเงื่อนไขข้อจำกัดมันอยู่ตรงไหนครับข้อจำกัดก็คือขณะนี้เนี่ยภาครัฐผมคิดว่าการพัฒนาเนี่ยมันถูกเปลี่ยนหลังจากที่คสช.เข้ามาเนี่ยนะครับทิศทางการพัฒนาไปเน้นเรื่องความมั่นคงและไปเน้นยุทธศาสตร์การเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าการมามุ่งเน้นการพัฒนาเชิงพื้นที่แม้ว่ารัฐบาลบอกว่าเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและพื้นที่เฉพาะแต่ว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นพื้นที่เชิงภูมินิเวศโดยเฉพาะการดูแลระบบนิเวศเฉพาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลแม้ว่าจะบอกว่าเป็นคัสเตอร์ที่เรียกว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจชายแดนซูเปอร์คัสเตอร์ซึ่งเป็นพื้นที่รอบๆปริมณฑลเราคาดหวังอยู่นะฮะว่าลึกๆเนี่ยหากจะใช้คำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือการพัฒนาแบบพิเศษหรือการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษที่กำลังจะออกมาเราก็อยากเห็นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามาสร้างนิยามใหม่เป็นการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นในงานสัมมนาสุขภาพแห่งชาติเริ่มมีการยกโมเดลหรือรูปแบบนี้ขึ้นมาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอยากเห็นแบบนี้อาจจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นแต่ข้อจำกัดมันมีอยู่ตรงที่ว่าขณะนี้เนี่ยวิธีคิดเหล่านี้เนี่ยมันแค่แทรกซึมไปในส่วนของภาคประชาชนมันยังไม่เป็นกระแสให้รัฐบาลรับฟังได้กับตัวที่2ก็คือว่ารัฐบาลเองเนี่ยโดยสภาพัฒน์ที่เป็นคนชงเรื่องในแผน12เรายังไม่เห็นแผนที่เป็นแผนพื้นที่เฉพาะเลยว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยในแผน12เนี่ยคิดอย่างไรเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีฝากถึงสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งท่านเลขาก็เป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยนะครับว่ากรณีการร่างแผน12เนี่ยควรจะมีการกำหนดว่าพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวเป็นลุ่มน้ำพิเศษเนี่ยน่าจะมีการบริหารจัดการด้วยกันอาจจะไม่ใช่เฉพาะลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับอย่างเช่นลุ่มน้ำท่าจีนนะกว้านพะเยาซึ่งมีความอ่อนไหวเหมือนกันเนี่ยแล้วจัดทำอย่างไรให้เป็นการบริหารจัดการเฉพาะอาจจะมีกฎหมายที่เรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติพื้นที่ลุ่มน้ำเฉพาะขึ้นมาซึ่งพวกเราเองได้ยกร่างมาแล้วล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเราอาจจะมาทำงานร่วมกับรัฐบาลกับสภาพัฒน์ใหม่ก็ยินดีนะนี่คิดว่าเป็นทางออกครับก็แสดงว่าข้อเสนอสุดท้ายที่เราอยากเห็นเนี่ยก็คือว่าตัวกฎหมายที่จะนำมาสู่การจัดการหรือบริหารลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาใหม่ซึ่งมีองค์ประกอบอาจจะใช้ชื่อว่าเป็นเขตเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนานิเวศสังคมสิ่งแวดล้อมลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาใหม่นะครับเพื่อให้มีเอกภาพในการจัดการร่วมใช่ไหมครับถ้ารัฐบาลอยากเห็นซูเปอร์คัสเตอร์นะครับอันนี้ก็คือซูเปอร์คัสเตอร์หนึ่งก็น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่อาจจะต้องมีการสื่อสารมากขึ้นกับกลไกต่างๆที่มีอยู่ในระบบเพื่อนำมาสู่การพัฒนานะครับ
ก็ขอบคุณคุณพี่กำลับพานทองมากนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นภาพสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เรากำลังต้องการเกี่ยวกับเรื่องลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับสุดท้ายพี่กำลับจะมีอะไรฝากถึงทางบ้านอีกนิดไหมครับฝากนิดเดียวว่าในปี 2519 เนี่ยอยากขอสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลน่าจะทำให้เราได้นะครับขอระเบียบสำนักนายกที่เราได้เสนอทางสนชหรือสปชไว้แล้วครับถ้ากลไกนี้ออกมาหรือข้อกำหนดง่ายๆที่รัฐบาลประกาศโดยสำนักนายกได้เลยเนี่ยแค่เข้าคณะรัฐมนตรีก็ประกาศได้แล้วเนี่ยออกมาเนี่ยเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวทุกเรื่องครับทั้งที่รัฐบาลคาดหวังทั้งที่ภาคประชาชนคาดหวังมาบูรณาการด้วยกันได้ทันทีไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะไปเริ่มต้นใหม่หลังจากที่รัฐบาลทำทุกเรื่องลงตัวแล้วมันก็จะเสียเวลาย้อนไปอีกไม่น้อยกว่า10 ปีครับอย่างน้อยที่สุดที่ภาคประชาชนต้องการในปี 2559 คือระเบียบสำนักนายกที่ว่าด้วยเรื่องนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ต้องอะไรที่ยากมากใช่ไหมครับเป็นเรื่องราวที่มีอยู่แล้วเดิมๆแต่ว่าดึงกลับเข้ามาสู่การให้น้ำหนักเรื่องนี้ใหม่ครับขอบคุณคุณพี่กำลับมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ